ดูเส้นเล็กสวัสดีครับพี่น้องทั่วไปสุขคนมาพี่น้องตำเส้นเล็กทะเลพี่น้องมือนี่ได้มึกสายกับกรอบกันไปเลยพี่น้องมึงนี่ดูดิกรอบแห้งปูมากกับสดเส้นเล็กเนี่ยปลาหมึกกรอบแห้งปูมากอร่อยมากสุดๆดูเส้นเล็กแซ่บแห้งว้าวเฮ้ยเนี่ยแบบแซ่บหมึกทราย8ของเรากรอบมากจุ๊ง
ซ้ำเนื้อพี่น้องแล้วกับมันตับ